ทุกคนจะมองผมแบบมองจากภายนอกมองจากพื้นฐานครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักผมแบบในมุมที่มันลึกขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาผมก็ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะยอมรับเรื่องเหล่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ผมก็ผ่านมาได้แล้วผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับฟังสิ่งเหล่านี้เหมือนกันครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางสู่เขาใหญ่นะครับเป็นที่ทำแคมป์ของเรานะเราจะอยู่กันประมาณ6 วันเสร็จตื่นเต้นมากคิดถึงไอ้เลยทำไมอ่ะตอนมีไอ้อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจสบายใจในพาร์ทไหนสบายใจในแง่แบบสบายใจในแง่ของแบบเหมือนเรามีเพื่อนแล้วก็แบบหมายถึงว่าเพื่อนที่เป็นแบบศิลปินด้วยกันอะไรเงี้ยเวลามันมีอินพุตมีอะไรปุ๊บมันก็จะแบบช่วยกันได้อันนี้พอต้องทำของตัวเองเป็นครั้งแรกแล้วมันรู้สึกแบบวงไม่รู้ดิผมแบบสมมุติว่าเวลาเราทำงานหนึ่งงานใช่ไหมแล้วเวลาเราจะตัดสินใจกับมันอย่างเงี้ยพอเราต้องเป็นหัวเรือใหญ่ปุ๊บอะมันเลยทำให้แบบการตัดสินใจนั้นบางทีแบบเราไม่แน่ใจว่านั่นมันคือสิ่งที่แบบดีที่สุดหรือเปล่ามันจะเป็นสิ่งที่ใช่นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะดีที่สุดหรือเปล่าสิ่งที่ยากที่สุดของตอนเริ่มต้นคือแบบไม่มีสิ่งที่เข้ามาให้เราตัดสินใจเต็มไปหมดแล้วเราจะไม่รู้ว่าการตัดสินใจเรามันถูกหรือผิดอย่าไปกวนว่าอันนี้ไม่มีใครเคยทำแล้วมันจะไม่เวิร์กไม่จริงจนมีโอกาสได้ไปเล่นหนังและชีวิตของฉันก็เริ่มพกทันต้องได้เราต้องได้ EP ที่ดีของเจเจนะครับครับได้ครับได้โอ้ดีครับถือว่ามาเที่ยวนะเราจะทำการเอาทุกอย่างใส่ในตู้กันครับคนอื่นน่ากำลังถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วใช่ปะถึงแล้วแต่พวกพี่นิโน่ไม่แน่ใจ พี่นิโน่น่าจะมา3-4 โมงแล้วมั้งคิดว่า ครั้งที่เราได้ทำงานกับพี่นิโน่เป็นยังไงบ้างก็พี่เขาก็ดูชิลเนี่ยแบบด้วยความที่ไม่รู้ว่าเขาแบบจริงจังขนาดไหนนะเพราะว่าตอนที่แบบไปหาพี่นิโน่อะไรเงี้ยมันคือจังหวะที่ใกล้จะจบนายบายนายมั้งไม่ก็จบนายบายนายแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยาก keep going ตรงนี้ต่อแล้วตอนนั้นนาดาวก็ยังไม่ได้ทำนาดาวมิวสิกอะไรเงี้ยเราก็เลยทัก direct message ใน Instagram ไปหาพี่นิโน่ว่าแบบพี่ผมอยากแบบทำเพลงอะไรเงี้ยพี่ทำให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าได้เราก็นัดกันแล้วผมก็ไปที่คอนโดพี่นิโน่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มทำกันชื่อนิโน่ครับแล้วก็ผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับทำบีททำเพลงแล้วก็ทำทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้ก็มาทำ EP ให้เจเลอร์ครับแต่เป็นแคมป์ทำเพลงครับทำเพลงเอาเลยไหมแจมของเรา
เป็นไงดีกันเราจะอยู่ด้วยกัน5 วันนะครับ แนะนำตัวก็ผมนิโน่โปรดิวเซอร์นะครับ แล้วก็ทีมผมดอร์คิดครับเป็นแรปเปอร์แล้วก็เขียนเพลงหนังเพลงครับพี่แอมรู้อยู่แล้วเทพเจ้า ก็ในซองแคมป์นี้นะครับก็จะมีทีมพี่นิโน่ก็คือพี่นิโน่เป็นโปรดิวเซอร์มีพี่หนึ่งพี่ดิวที่มาเป็นนักดนตรี แล้วก็จะมีพี่แอมมีสไปซ์มีดอนคิสที่มาช่วยเขียนเนื้อครับฝั่งนาดาวมิวสิกก็จะมีพี่โฟแล้วก็พี่เบลมีน้องปัญญา ก็จริงๆแล้วเหมือนแบบก่อนที่จะเริ่มลงมือกันเดี๋ยวเราต้องคุยก่อนแล้วว่าเราจะทำเพลงไปในเดเรคชั่นไหนดีแล้วก็จริงๆแล้วอยากให้เป็นเซสชั่นที่เรามาขุดเจาะตัวตนดึงคอนเทนต์เข้าไปล้วงตับล้วงไส้ล้วงพุงเพื่อเราจะได้รู้จักเจเลอร์ให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะทำเพลงกัน EP นี้มีทั้งหมด5เพลงครับมูด EP นี้ก็เพลงก็จะเล่าเกี่ยวกับชีวิตผมที่ผ่านมาครับก็จะมีทั้งแบบเพลงเร็วเพลงช้าแล้วก็เพลงมีเดียมคือเราจะพยายามเซตมูดให้ทั้ง5เพลงเนี่ยมันมีครบทุกแนวแล้วก็เป็นเพลงที่มาจากเรื่องราวของผมทั้งหมดเลย ผมว่าที่มานั่งคุยก็คือแบบเหมือนอยากขุดเรื่องแบบว่า อยากจะลองขุดดึงเนื้อหาจากเขาจริงๆแต่ว่าสมมติว่าเอาเรื่องราวถ้าแบบมีอกหักมากี่ครั้งอะไรแบบว่ามุมที่คนไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้ว่าแบบจริงๆเจเลอร์เป็นอะไรเพราะส่วนใหญ่ คนด้านนอกจะมองว่าเขาเป็นดาราใช่ไหมครับพอมันเป็นศิลปินมันแบบอยากจะเพิ่มความเชื่อให้คนมากขึ้นนิดนึงพอมันมีกลิ่นของความเชื่อแล้วแบบat least อย่างน้อยคนแบบเฮ้ยมันเลี้ยวขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยไม่รู้นะอาจจะแบบเรื่องราวที่ผ่านมาอาจจะมีดราม่าหรือทุกอย่างมันก็แบบว่า ก็ไม่ได้เล่นตรงอ่ะพี่แต่ว่าดึงเรื่องราวมาใช้ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดไว้ตอนแรกคือมันเพลงศูนย์แล้วมันมีเพลงศูนย์โผล่ขึ้นมาคือแบบว่า คือสิ่งที่น้องชอบมันเป็นความที่แบบอยากจะโชว์ว่ากูอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแรปหรือว่าแรปการเดินทางนิดหน่อยแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ให้มาดูแบบมีความแบบพยายามที่จะมาแบบเดินขึ้นมาบนเวทีจับไมค์อะไรอย่างเงี้ยพี่ เพลงศูนย์อย่างเงี้ยคือแบบว่าผมอยากให้แบบอยากให้ของขวัญชิ้นหนึ่งกับเจเลอร์อย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างแบบมีความหมายกับเขาแล้วก็การที่จะเป็นศิลปินอย่างเงี้ยครับบางทีมันต้องมีคาแรคเตอร์ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับคนต้องจำอะไรจากเขาอะไรเงี้ยซึ่งการเป็นศิลปินก็อีกแบบหนึ่งและการเป็นนักแสดงก็อีกแบบหนึ่งซึ่งในพาร์ทของการทำเพลงเนี่ยครับมันต้องมีคาแรคเตอร์ค่อนข้างที่อย่างน้อยสักอย่างนึงที่เขาต้องจำแบบว่าอ๋อเจเลอร์เป็นคาแรคเตอร์ยังไงอะไรเงี้ยครับเรื่องราวประมาณไหนอะไรเงี้ยครับเราเลยจำเป็นต้องแบบรู้จักกันทำความรู้จักกันในช่วงแคมป์แรกๆพยายามขุดคุยเรื่องราวต่างๆที่แบบว่าที่เขาประสบมาที่ผ่านมาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับประสบการณ์ ก็ชีวิตเป็นไงบ้าง ก่อนหน้านี้ อยู่ในวงการมานานยัง 8 ไกลมากเลยอ่ะ 8 ปีนะครับพี่อยู่ในวงการใช่คือก่อนหน้าที่จะเข้ามาคือผมก็เป็นเด็กเชียงใหม่แล้วผมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นมาตลอดเลยจนแบบช่วง16ก็เริ่มเล่นหนังเรื่องแรกเสร็จแล้วระหว่าง16 17 18อะไรเงี้ยผมก็แบบเหมือนบินไปกับเชียงใหม่กรุงเทพทุกอาทิตย์เพื่อทำงานเลยคือจริงๆผมเล่นหนังหลายเรื่องมากแต่ว่าไม่ดังในวิกินะครับผมมี30 กว่าเรื่อง เฮ้ย ที่มาเล่น หรอ ใช่รวมงานทั้งหมดนะประมาณ30แล้วก็เพิ่งมาเริ่มรู้จักตอนไดลิทูซี่เนี่ยตอนก่อนหน้านั้นก็แบบเหมือนชีวิตมันก็มีความแบบรุ่มๆดอนๆคืออย่างถ้าทุกคนมองผมเนี้ยจะคิดว่าผมแบบเพียบพร้อมใช่ไหมแบบที่บ้านก็รวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนคิดไงไหมแต่ถ้ามองจากคิดเลย ก็ดูมีความสุข ส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะคืออย่างผมเนี้ยนามสกุลพิมพ์สงครามใช่ป่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้พ่อผมอะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางครอบครัวเลยพ่อก็คือไปย้ายไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเจอกับแม่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็พอช่วงที่ผมเกิดมาพ่อก็จะบินมาทำงานที่พัทยาแล้วผมก็อยู่กับแม่2 คนเลยไงแล้วแบบเหมือน
แม่ก็เลี้ยงผมอย่างดีตอนแรกที่ผมเกิดมาผมจำความได้นะก็คือผมอยู่ในคอนโดตรงนิมมานอะไรเงี้ยเป็นคอนโดเล็กๆแบบเข้ามาเป็นห้องสตูมีห้องเดียวแล้วก็มีครัวเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายเข้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากที่แบบเราเพิ่งมารู้ได้ตอนโตว่าแบบเหมือนแม่เขาเหนื่อยแล้วก็ลำบากที่เลี้ยงเรามาอะไรเงี้ยคือเหมือนมันจะมีประมาณ1เหตุการณ์2เหตุการณ์ที่ผมจำได้คือแบบเหมือนผมตื่นมากลางดึกใช่ป่ะแล้วผมก็มองไม่เห็นแม่หาแม่ไม่เจอในห้องนอนผมก็เลยเดินออกมาแล้วก็เห็นแม่นั่งร้องไห้อยู่ที่โซฟาอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็คุยกับพ่ออยู่ตอนแรกก็นึกว่าแม่ทะเลาะกับพ่ออะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ถามเหตุผลเขาต่อแล้วเราก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าวันนั้นแม่เหลือเงินในกระเป๋าตังค์แค่100 เดียวแล้วก็ต้องเลี้ยงเราแล้วก็เลี้ยงตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบเหมือนแม่ผมก่อนหน้านี้ทำงานที่ธนาคารแล้วก็เหมือนทอนเงินลูกค้าผิดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนในละครนะพี่นั่งอยู่ในรถเก่งกับแม่2 คนแล้วฝนก็ตกแล้วแม่ก็โทรหาลุงคนที่แม่ทอนเงินผิดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแม่ก็ขอร้องเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมเขาเหมือนเขาไม่ยอมคืนแล้วแม่ผมก็เลยแบบยื่นโทรศัพท์ให้ผมแล้วผมก็ต้องแบบโทรแบบคุณลุงครับช่วยหน่อยคืนเงินได้ไหมแล้วลุงเขาอะไรไม่คุยแล้วแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้รู้ต่อว่าสรุปแม่ต้องไปคืนเงินเขาไหมหรือว่าเขาคืนเงินแม่ไหมมันเลยเป็นความฝังใจที่แบบว่าตั้งแต่เริ่มทำงานมาเราก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้นะแล้วก็ตั้งความฝันไว้ว่าแบบจะซื้อบ้านให้แม่ให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าพอมองย้อนกลับไปจากนี้ก็คือผมมาไกลมาก น่าสนใจอันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับศูนย์หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันช่วยหักลบบางอย่างที่คนไม่เคยเห็นมุมของเราเพราะเราไม่ได้มีแบบเราคงไม่ได้ไปพูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเรา ใช่ เขาอาจจะเล่าเรื่องแบบที่มาแล้วก็อาจจะเป็นความแบบพยายาม ผลั ที่ ก เจ ดั บอก น ว่าเล่น30 เรื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของแบบคนที่ ใช่อันนี้เป็นคอนเทนต์ได้เลย ตามความฝันอะไรเงี้ย ใช่มันมีสตอรี่มันมีแบบไม่คือเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะดีเป็นมุมที่ค่อนข้างแบบอีกกระดาษหน้าหนึ่งเลยซึ่งมันเป็นแบบเป็นเหมือนความลับที่เขาอยู่ในใจเขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆครับมากๆที่แบบที่จะมาเปิดเผยอะไรแบบเนี้ยในมุมของการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะฟังแล้วถ้าสมมติว่าผมต้องมาทำจริงจังเครียดนะเรื่องถ้าเป็นมุมมองพี่อะ เครียดด้วย เครียดนะพี่ แม่งเวลาแบบทำเองเนี่ยมันโคตรชิลแบบจะพูดอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็พูดเลยจะพูดอะไรก็พูดอยากได้อะไรก็ทำแต่พอแบบนี้พอมันมีเรื่องแบบมันมีพอทำงานเป็นทีมปุ๊บมันจะมีแบบความคิดของหลายคนแล้วมันมีเรื่องของแบบคอมเมอร์เชียลด้วยมาร์เก็ตติ้งด้วยอะไรเงี้ยมันเลยยาก มันลำบากคนละแบบหมายถึงว่าของมุมมองพี่ก็จะจำกัดของพี่ ใช่ แต่ของพวกผมก็คือต้องช่วยกันคิดช่วยกันมองในหลายมุมอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งนี้ที่กำลังทำอยู่มันเป็นการสร้างเส้นทางนะเว้ยให้มันเขาเรียกให้มันยั่งยืนอ่ะคือในการสร้างสิ่งที่เส้นทางที่จะเดินไปจริงๆอะไรเงี้ยคือเราถึงต้องซีเรียสเรื่องคอนเทนต์ของตัวเขาแหละเพื่อที่เพราะว่าวันหนึ่งก็ต้องออกไปเพอร์ฟอร์มให้มันจริงอ่ะถ้ามันไปเล่าเรื่องที่มันแบบบัณฑิตขึ้นมามันก็ไม่รู้สึกอ่ะคนดูมันรับรู้ได้ไงแล้ววันหนึ่งก็ไม่เชื่ออีกอะไรเงี้ยมันก็ต้องเคี่ยวแหละจริง ในมุมหนึ่งก็คือเจทบทวนตัวเองด้วยอ่ะเพราะบางทีมันเหมือนแบบบางครั้งเราไม่มานั่งคุยกับตัวเองว่าตกลงเราเป็นยังไงวะมันเหมือนเราก็แค่รู้สึกแล้วก็แสดงออกหรือรู้สึกแล้วก็ทำไปโดยที่เหมือนบางทีเราก็บางจังหวะเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบที่เราทำไปจริงๆแล้วแม่งแบบคือเรา drive ไปด้วยความรู้สึกอย่างเดียวเราไม่เคยแบบกลับมาคุยกับตัวเองแบบมาทบทวนอ่ะ ถ้ามันได้แกนแต่มันก็ยาวหลายวัน แม่งเอ้ยเครียดครับพยายามโยนแบบทุกอย่างเพื่อให้แบบเขาได้ข้อมูลจากเราให้ได้มากที่สุดครับไม่รู้นะเมื่อกี้ได้ป่ะได้อยู่คืนนี้จะลองเขียนแล้วก็ให้พี่นิโน่ดู
ล่นโว้ยตอนนี้นะครับประมาณเกือบจะ5 ทุ่มยังไม่ไปนอนกันหรอคืนนี้ผมก็จะพักผ่อนแหละ แล้วปากกาทำไม ปากกามาเขียนเผื่อนึกออกจะได้จดไว้ จะเปิดอะไรให้ดูครับ ผมจะเปิดคลิปตอนเด็กครับ ที่แม่ผมเอาใส่ในฮาร์ดดิสก์ให้เพื่อที่จะหาอะไรสักอย่างในการเขียนเพลงศูนย์ ที่ไหนวะเนี่ย อยากเล่นการ์ดตักน้ำหน่อยแล้วถ่ายวิดีโอเก็บไว้ตลอดเลย เอ๊ะ ไม่ใช่หรอไม่ใช่เชียงใหม่ปะทะเลโคตรยาวเลย เจจะได้ออกทีวีไงเจเดี๋ยวออกทีวีแล้วนะ ออกทีวีแล้วนะพัทยาม องกล้องด้วย มองกล้อง จำได้แล้วเชี่ยคลิปแรกก็ร้องไห้แล้วอะอันนี้เป็นคอนโดที่เชียงใหม่ นี่เข้าประตูหน้ามาห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตียงขวามีแค่นี้ทำอาหารไม่ได้เลยทำได้แต่มาม่าก่อนรู้สึกว่าห้องโคตรใหญ่เลยทำไมวะตอนนี้กลับไปดูแบบโอ้ดูได้ไงวะตอนนี้ดูดิยิ้มแม่ผมแบบนี้ผมคอมแบตหมดเลิกพอล้างหน้าล้างตากันโคตรเศร้าไม่น่าเปิดเลยเหมือนแบบได้กลับไป แต่เหตุการณ์ที่แบบแม้แต่ตัวเองก็ยังจำไม่ได้เลยดี เวลาดูคลิปตัวเองตอนเด็กรู้สึกไงครับ ตลกเลยอะดูแบบไร้เดียงสาแบบสุดๆแล้วก็แบบดูสนุกมากตอนนั้นอะไรเงี้ยอยากย้อนไปเหมือนตอนนั้นอีก
มีหลายดอกมากเลยดอกแรกคือมันเปิดที่สระว่ายน้ำใช่ปะแล้วก็เหมือนพ่อกับแม่ก็เดินลงทะเลกันอะไรเงี้ยใช่แล้วเหมือนเราจะไม่กล้าลงแม่ก็เลยแบบ เอาของวางที่เก้าอี้ชายหาดแล้วก็เดินไปอุ้มเรามาวางที่เก้าอี้ชายหาดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอตัดภาพมาก็จะเป็นแบบเหมือนตอนอยู่ที่ห้องที่โรงแรมที่ระยองที่พ่อเคยทำงานอะไรเงี้ย รักกันรักกันรักกัน ไปไหนพ่อนอนด้วย นอนด้วยไหม แม่พ่อนอนพ่อนอน นอนเกาหลังหรือเปล่า หลัง เดี๋ยวแล้วแม่นอนไหนอะลูก แม่นอนไหน เกาหลังไหมเจ แม่นอนตรงนี้ เกาหลังว่าเจ เกาป่ะ เกา เอาเลยไหม ทำเลย ก็รู้สึกว่า ภาพมันจำได้ทุกอย่างเลยทั้งแบบทั้งม่านทั้งหน้าต่างห้องน้ำพรมอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ ออกยังเนี่ย พอเราเห็นภาพนั้นมันยิ่งแบบรีมายเราว่าเท็กเจอร์เรานั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตัดมาตรงระเบียงแล้วก็ เหมือนพ่อก็ตั้งกล้องแล้วก็ยืนถ่ายกัน3 คน รู้สึกว่ามันอบอุ่นมาก ไปสุดเลยครับ จะได้เห็นทะเลด้วยไง เก่งมาก เดี๋ยวนะ ก็รู้สึกถึงแบบความรักที่เขามีให้เราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกล้องกำลังเดินอยู่ดูสิเดี๋ยวเราจะได้ไปออกทีวีด้วยกันนะอ่ะ1 2 3เราบายบายกัน3 คนนะ1 2 3บายบายยิ้มหน่อยเจยิ้มหน่อยยิ้มกับกล้องหน่อยโอ้โชว์หน่อยดิจุ๊บหน่อยโอ้แล้วก็ ถึงบ้านเลยคิดถึงน้องชายด้วยเนี่ยร้องไห้นะมาปลุกด้วยพี่ผิดพลาดไม่ถึงนะ จนมีโอกาสได้ไปเล่นหนังและชีวิตของฉันก็เริ่มผกผันมีแบบขออีก5 นาทีแล้วนะลุกเลยเหรอ ไม่ได้ใส่กางเกงอะ
แล้วจะลุกยังไง ไม่ได้ใส่กางเกงลุกไงขอไปอาบน้ำหน่อย รถพี่เรากี่โมง ตีสิบกว่าตีสี่ เขียนด้วยวะเนี่ยอันนี้ เขียนเพื่อนผมแต่งไว้โตในห้องเล็กๆ ที่มาจากเหงื่อของพ่อกังนิมมานอิ่มท้องและเหงื่อเป็นเม็ดของแม่ตอนแม่ทำงานธนาคารแต่โตในทางที่ดีเพราะน้ำตาพ่อของแม่คอยปูทางมีโชคก็ใช่แต่กูมาถึงนี้ได้เพราะกูพยายามเล่นมาแล้วต้องเป็นพันแคทโดนแก้มาแล้วต้องเป็นพันเทคอ่านบทมาแล้วก็จะพันวักทำมาจะ10 ปีแล้วลูกแกประดานเมตรบ้านหลังใหญ่ดับเบิลไดเซตครอบครัวสบายหรือรีเกรสทำงานที่รักไปไม่พักการแสดงหรือว่ารักถึงมือซ้ายกูก็ไม่พักเบรกอะไรที่แบบได้คิดมาเมื่อคืนแต่ว่าผมอยากให้ใส่ความเป็นแบบนักแสดงผมเลยแบบใส่มาตรงบ่าแบบเรื่องการแสดงเรื่องเป็นคับเป็นเทคเราควรจะเริ่มต้นหัวเพลงที่เราควรจะเล่าจากแบบปัจจุบันย้อนเล่ากลับไปหรือว่าย้อนเล่าแต่อดีตมาตัวนี้ตั้งแต่อดีตดีกว่าคือเราแบบว่าสิ่งที่เจเลอร์รู้มันคือสิ่งที่เขารู้จักเราแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักเราอ่ะต้องทำให้เขารู้จักเราให้ได้คือน้องถอดอะไรอะไรที่มันต้องสลับเขาลงหมดเลยเพราะว่านั่นคือแบบอินไซต์จากตัวเราจริงๆมันโดยแบบทำให้เราแบบดูมีแบบว่าสตอรี่ของเราจริงๆเขาเป็นคนค่อนข้างเหมือน professional เนาะเหมือนแบบว่าถ้าแบบให้ซ้อมอะไรมาก็คือซ้อมเป๊ะทุกอย่างคือเป็นคนที่แบบว่าเตรียมมาดีทุกอย่างแต่ว่าผมว่ามันยังขาดเรื่องจิตวิญญาณอะไรเงี้ยครับอยากให้มีแบบใส่ identity ให้กับน้องอะไรเงี้ยครับทำให้คนเห็นว่า passion กูอะไรเงี้ยคือแบบกูมาเต็มร้อยนะไม่ได้มาแบบไม่ได้มาเล่นๆอะไรเงี้ยครับดอนมาช่วยเจข้างๆเลยว่ามีตรงไหนที่อยากให้ช่วยพวกคำพวกอะไรอ่ะเราช่วยเขาได้เอาตรงนี้ก่อนเลยจัดไปตอนแม่ยังทำงาน ทำงานก็ ถ้าไม่ถนัดมันก็ดูได้ลำบากไปหน่อยนะครับในความก็ดี one two three ป้า ตาพ่อแม่ 1 ป้าก่อนเข้า one two มันตาพ่อแม่หลอกและปูทางสั้นๆหรือว่าหลอกตาพ่อแม่หลอกตามไม่ได้หลอกช่างนั้นที่เราเป็นพักจะแสดงหรือว่าเราจะใส่อย่างนี้ก็ไม่พักเบรกกูนี่มึงสั่นกูก็ไม่พักเบรกไม่พักถ้าแสดงหรือว่าแรปทั้งกระแสก็ไม่มีเบรกดีนะลองว่าลอง4 บาร์ก่อนไหมลองได้โอเคลองดูครับ one two three go ตอนในห้องเล็กๆกับพวกกันมาอิ่มท้องแรกเนี่ย พอดีใช่ปะใช่ one two three five ตอนในห้องเล็กๆกับพวกกันมาอิ่มท้องแรกเนี่ยตอนแม่ยังทำงานแต่ตัวในทางที่ดีเพราะน้ำแต่ของพ่อและแม่เราหลอกคอยปูทางเฮียตัวในทางที่ดีจะบอกว่าเราอ่ะมาจากที่นิมมานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรียกว่าปรับให้มันง่ายกว่านี้นิดหน่อยดีกว่าเวลารับมันอาจจะเหมือนกับกึ่งพูดนิดนึงมันไม่ได้แบบว่ายังไม่ต้องใส่อะไรเลยตัวในห้องเล็กๆกลางนิมมานในห้องเล็กๆกลางนิมมานสมมตินะอันนี้พี่อ่ะคร่าวๆมึงพูดอะไรต่ออินท้องแรกเนี่ยตอนแม่ยังทำงานท้องแรกแต่แม่ทำงานทำไมต้องอิ่มท้องแรกเนี่ยนะอิ่มท้องแรกกับเหงื่อของแม่ก็เลยตอนแม่ยังทำงานใช่ไหมตอนนี้มันยังไม่เห็นภาพว่ามึงต้องแบบเขียนว่าแบบกูอยากช่วยแต่กูช่วยไม่ได้หรือว่าแบบตอนนั้นกูยังทำอะไรไม่ได้อันเนี้ยน่าจะดีกว่าหรือว่าในห้องเล็กๆกลางนิมมานเห็นแม่ทำงานที่ธนาคารทำอะไรธนาคารด้วยครับนี่ไงรามไปดีเลย
พี่เขาแต่งไว้ตอนแรก อ๋อเหรอ ใช่ เดี๋ยวลองดิ แม่ทำงานที่ธนาคารแต่ตอนทันทีก็นำตังค์ก่อนคอยดูทาง แบบตั้งสตินะแล้วก็นึกย้อนกลับไปตอนแบบตอนนั้นจริงๆแบบปัญหามีอะไรบ้าง เราเดินทางการเดินทาง เรารักพ่อแม่แบบปัญหาครอบครัวรุมเร้าปล่อยให้เจลองเขียนไปคนเดียวก่อนนะ มันก็ยากมากๆเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นความรู้สึกที่เราเพิ่งตกตะกอนมาได้ไม่นานแล้วก็ เราจะเรียบเรียงมันออกมายังไงให้มันมาจากความรู้สึกเราจริงๆอ่ะมันก็มาจากเรื่องในอดีตผมที่แบบสิ่งที่ผมผ่านมาที่แบบผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเล่าเรื่องของเราจริงๆให้ใครฟังไม่ว่าจะเป็นแบบในสื่อก็ตามหรือว่าคนใกล้ตัวก็มีน้อยคนที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ในเพลงนิมมานอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ตั้งใจที่จะแบบเล่าในสิ่งที่ผมคงไม่มีโอกาสได้พูดที่ไหนอีกแล้วลงในเพลงนี้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับจนมีโอกาสได้ไปเล่นหนังและชีวิตของฉันก็เริ่มผกผันหน้าต้องสบายแต่ก็ควรแล้วก็ตัวฉันที่ฉันต้องใช้ไปอยู่บนเตียงฉันเอากอดใครอยู่ข้างเคียงตอนที่แม่เหลือเงินตอนที่แม่เหลือเงินอยู่แค่100 เงินยิ่งเติบใหญ่แล้วก็ภาคเพียรตั้งใจศึกษาแล้วก็ลั่นเรียนอนาคตที่สดใสจะได้มาเยี่ยมเยียนจนมีโอกาสได้ไปเล่นหนังเพราะชีวิตของฉันก็ได้เปลี่ยนผัน จนมาวันหนึ่งจะเป็นแฟนต้าเหนิงแต่ว่าฉันเองก็ไม่เคยจะเหลิง เหลิงมีแฟนสวยขนาดนั้น ใช่ ต้องเหลิง แฟนฉันสวยแต่ก็ไม่เคยจะเหลิง ต่อได้บ้างหรือว่าจะท่อนมากินไหมอีกรอบ เอาที่เดิมนะครับตีทั้งน้ำตาของพ่อเติบโตในทางที่ดีทั้งน้ำตาของพ่อและแม่หล่อหลอมคอยปูฉันบอกกับตัวเองว่าต้องมีหวังเอาความเหนื่อยของฉันแบบไปที่หลังสัญญาจากเด็กน้อยมาดูหน้าขำวันข้างหน้าต้องสบายทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวฉันเร็วกว่านี้นิดนึงเลยนะคะเติบโตในทางที่ดีเพราะน้ำตาของพ่อและแม่หล่อหลอมคอยปูฉันบอกกับตัวเองว่าต้องมีหวังเอาความเหนื่อยของฉันแบบไปที่หลังคำสัญญาเด็กน้อยมาดูหน้าขำวันข้างหน้าต้องสบายทั้งเชี่ยวันเดียววันข้างหน้าต้องสบายทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวฉันวันข้างหน้าต้องสบายต้องควรเลยน้องๆวันข้างหน้าต้องสบายทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวฉันบอกกับตัวเองว่าต้องมีหวังว่าความเหนื่อยของท่านแบบไปที่หลังสัญญาจากเด็กน้อยมาดูหน้าขำว่าข้างหน้าต้องสบายทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวฉันวันที่ฉันร้องไห้ไปอยู่บนเตียงเพราะฉันโอบกอดเขาอยู่ข้างเคียงตอนที่แม่เหลือเงินอยู่แค่100 เดียวยิ่งทำให้ฉันได้เติบใหญ่แล้วก็ภาคเพียรเพื่อตั้งใจศึกษาแล้วก็ร่ำเรียนอนาคตที่สดใสจะได้เป็นเยี่ยมเยียนจนมีโอกาสได้ไปเล่นหนังและชีวิตของฉันก็เริ่มผกผันสุดได้มาแล้วแต่ไม่พันคัดโดนแก้มาแล้วแต่ไม่พันเทคอ่านบทมาแล้วก็จะพันวักทำมาจะ10 ปีแล้วแกประดาเมฆซื้อบ้านหลังใหญ่ดับเบิลไอเซ่ครอบครัวสบาย feel great ทำงานที่รักแบบไม่พักจะแสดงเดี๋ยวว่ารักถึงจะสายก็ไม่พักเบรกคือจะอยู่มันนานในวงการแต่ยังคงเป็นเหมือนเดิมในวันวานมีโชคและใช่แต่มาถึงนี้ได้เพราะกูนั้นพยายามเหมือนผมถือพลอยที่มันอยู่ในก้อนหินชั้นสุดท้ายไปวัดยื่นให้ตรงกลางวงและทุกคนเหมือนเป็นค้อนที่แต่ละคนทรงค้อนไม่เหมือนกันพี่นิโน่อาจจะเป็นค้อนที่แบบหัวแบนดอนอาจจะเป็นหัวแหลมคือรูปทรงค้อนของทุกคนมันต่างกันแล้วพอแบบทุกคนช่วยกันทุบทุกคนช่วยกันเคาะอะไรเงี้ยมันเลยแบบกลายมาเป็นพลอยที่แบบสุดท้ายแล้วมันคือความรู้สึกของเราจริงๆที่แบบบางทีเราก็ไม่ได้ยอมรับกับมันถึงขั้นนี้อะไรเงี้ยเหมือนทุกคนเป็นจุดที่ทำให้แบบทำให้ผมแบบเข้าใจความรู้สึกของตัวผมจริงๆที่แบบผมรู้สึกกับเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยเข้ามาสะสมมีโชคก็ใช่แต่มาถึงนี้ได้ผ่านเรื่องมากมายให้ต้องพุ่งชน You know what I'm saying I am gonna burn this one up with the flame Leave all the past and then hop to the plane Tell you my story how far I came and tell is my name ข้าวบอกได้เลยครับว่ามันค่อนข้างฟินนะครับมันรู้สึกว่าแบบว่าเป็นไปตามเป้าที่ผมแบบวางไว้ 90% เลยแบบเพลง0เนี่ยคือแบบว่า
มันเห็นภาพทีละฉากแบบที่น้องเขาเล่ามาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาเอาความเป็นแรกนะครับก่อนจะไปกินข้าวครับ ตัวในห้องเล็กๆกลางนิมมานเห็นแม่ทำงานที่ธนาคารเติบโตในทางที่ดีเพราะน้ำตาของพ่อและแม่หล่อหลอมคอยปูทางบอกกับตัวเองว่าต้องมีหวังเอาความเหนื่อยของท่านแบบไว้ที่หลังสัญญาจากเด็กน้อยมาดึงหน้าคำว่าข้างหน้าต้องสบายทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวฉันวันที่ฉันต้องให้ไปอยู่บนเตียงพอฉันโอบกอดเขาอยู่ข้างเคียงตอนที่ไม่เหลือเงินเหลือแค่100 เดียวยิ่งทำให้ฉันเติบใหญ่แล้วก็ภาคเพียรและตั้งใจศึกษาแล้วก็ร่ำเรียนอนาคตที่สดใสจะได้เป็นเยี่ยมเยียนจนมีโอกาสได้ไปเล่นนะและชีวิตของฉันก็เริ่มผกผันแสดงมาแล้วแต่ไม่พันคัดโดนแก้มาแล้วแต่ไม่พันเทคอ่านบทมาแล้วก็จะพันวักทำมาจะ10 ปีแล้วแกพระเมฆซื้อบ้านหลังใหญ่ดับเบิลไอเซ่ครอบครัวสบาย it feel great ทำงานที่รักมาไม่พักจะแสดงเดี๋ยวว่ารับถึงจะสายก็ไม่พักเบรกชื่อเสียงเงินทองไม่เคยเปลี่ยนผมถึงมีความหลงก็มาสะสมมีโชคก็ใช่แต่มาถึงนี้ได้ผ่านเรื่องมากมายให้ต้องพุ่งชน You know what I'm saying I am gonna bring this one up with the blame Live on the past and then hop on the plane Tell you my sorry how far I came and just lays my name Haters don't waste my time Get that might be on my grind I will do my thing จัดการแสดงให้ยิ่งใหญ่ฉันชีวิตที่ฝันใฝ่ You know I'm fly high For my family my energy it will rise คนที่บอกว่าทำไม่ได้ตอนนี้คุณนั้นจะว่ายังไงพอเจอกันก็เข้ามาทักทายเดี๋ยวก่อนใน not friend of mine yeah Living my best life ลองกันด้วยเช็คไซน์ที่ใส่มีแต่แบรนด์ที่ผมทำมาด้วยแรงยิ่งโน้ตในแจมที่เสียกันเป็นเป้งแฮปปี้ครับทำให้ทุกคนก็แย่เยี่ยมครับ สนุกครับ I will do my thing จัดการแสดงให้ยิ่งใหญ่ชีวิตที่ฝันใฝ่ You know I'm fly high For my family my energy it will rise คนที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ตอนนี้คุณนั้นจะว่ายังไงพอเจอกันก็เข้ามาทักทายเดี๋ยวก่อนใน not friend of mine yeah Living my best life รับกันที่เช็คไซน์ที่ใส่มีแต่แบรนด์ที่ผมทำมาด้วยแรง And you know I'm in time and it's taking the bait